เมื่อไหร่จะตายเนี่ยเมื่อไหร่จะตายเนี่ยสรุปในเรื่องนี้พระเอกเก่งอะไรอ่ะไม่เก่งมันอึดไงอึดยิงไปตายเข้าแล้วแต่ไม่ตายอึดอย่างเดียวเลยสรุปในเรื่องนี้พระเอกเก่งอะไรอ่ะไม่เก่งมันอึดไงอึดยิงไปตายเข้าแล้วแต่ไม่ตายอึดอย่างเดียวเลยเจ๊โอ้โหเจ๊อาจจะไม่ทำงานนะแต่ฟังผมดี